สวัสดีครับเรามาลองดูตัวช่วยในการปรับเส้นที่เราวาดให้มันดูสมูทมากขึ้นนะครับลองดูตัวอย่างจากการใช้เครื่องมือเพนซิลนะครับวาดเป็นกอกไก่ก็ได้นะครับผมสังเกตว่าจะเส้นจะไม่สมูทเลยนะครับจะมีจุดโป่งๆนะครับแล้วก็จุดคดๆนะครับหลายๆจุดนะครับเราก็เลือกเครื่องมือสีเล็กนะครับสั่งดูพิเคทแล้วก็ลากมาวางใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเราลองปรับจากรูปทรงที่เราคัดสำเนามานะครับจากนั้นไปที่เมนูพาร์ทนะครับเลือกพาร์ทเอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์เป็น Simplify นะครับผมขยายพาเนลนิดนึงนะครับจะสังเกตว่าจะมีตัวเลือก Complexity นะครับลองเลื่อนดูนะครับลองเลื่อนดูนะครับสังเกตว่าเส้นจะเริ่มสมูทแล้วนะครับเลือกรีพีทด้วยนะครับเส้นจะสมูทมากขึ้นแล้วนะครับฮะตอนนี้เราก็จะได้รูปทรงที่สมูทมากขึ้นที่เหลือก็ค่อยไปปรับตรงโน้ตก็ได้นะครับเช่นอาจจะต้องปรับโน้ตทิ้งนะครับลบบางโน้ตทิ้งนะหรือเราอาจจะใช้วิธีการก็คือหมุนแกนของโน้ตนะครับเพื่อให้รูปทรงเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับตัวอย่างผมลบบางโน้ตทิ้งนะครับดีลิทซีเล็กโน้ตนะครับครับยังไงก็ลองใช้คำสั่งแล้วก็ทดลองปรับดูตามสภาพงานดูนะครับ